สวัสดีค่ะ วันนี้หนูจะเล่าเรื่องฉลามน้อยกับกระดานโต้คลื่นสีเหลืองนะคะ เพื่อนๆ หนูเล่นอยู่ดีคลื่นใหญ่ก็ซัดกระดานโต้คลื่นสีเหลืองของหนูไกลไปมาก โอ้โห หนูตกใจนิดๆ แต่ก็ไม่แอบเกาะหางปลาใครนะ เพราะหนูรู้ว่าใจต้องนิ่ง ก่อนอื่นต้องว่ายตามกระดานไปให้ทัน น้ำนี่แรงมากจนหนูใจเต้นตุบะตุบแต่หนูตั้งสติได้ แล้วก็ขึ้นไปยืนบนกระดานอย่างมั่นใจ ทีนี้แหละ หนูก็ขี่ขึ้นกลับเข้าฝั่งได้อย่างสวยงาม พอคิดดูบางทีแรงกดดันที่น่ากลัวนั้นแหละที่ทำให้เราเจอความสามารถที่ซ่อนอยู่ในใจตัวเองค่ะจำไว้นะคะเพื่อนบางครั้งสิ่งยากๆก็เป็นโอกาสที่ดีที่จะโตขึ้น